ยำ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 เฮ้ยเฮ้ยแกอยากเอาแต่กินได้ไหมเฮ้ยขึ้นมาหน่อยดิเฮ้ยเธออยากกินอะทำไมเยอะนั่นไงกล้องไม่เห็นมันก็อะไรนะเห็นแต่หูเจ้านายออกมาดิมาเร็วลากวันตกแสงแม่งเลยตีไม่ใช่ไว้เดี๋ยวดูแต่ฉันไม่เกรงใจนี่ฉันควบคุมเลยไอ้อะไรวะเฮ้ยงั้นนอนต่อดีกว่าเฮ้ยอย่าเยอะเฮ้ยดูคือน้องกอเบาเฮ้ยมีแครอทด้วยหมู่บ้านนี้กินแครอทกันใช่ไหมอ่ะเฮ้ยแกอย่ามาถ่ายเพื่อนฉันดิเพื่อนฉันไม่ชอบถ่ายรูปอ่ะนายไม่เห็นเหรอมีเฟ้ยยุ้ยนายอย่าไปยุ่งกับเราเถอะเราคือหนุ่มน้อยน่ารักน่ารักกับผีโคตรน่ารักน่ารักจนแบบไม่อยากจะรู้สึกน่ารักจนแบบไม่แต่อยู่นักนอกเกย์ยังกรีดเลยหรือเจ้าหนูหันมาดิไม่เอาเราจะเล่นว้าวที่นี่ที่ไหนแล้วเนี่ยที่นี่มันที่แปลกมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวแกเร็วเกินเร็วไอ้เร็วได้แต่กี้ไปไหนไม่รอดหรอกตัดเลยแปะเอ้ยมันโกงมากฉันหลังคาบ้านฉันโอ้ตายฉันอยากเป็นเด็กแว้นแกก็ไปตายแล้วเกิดใหม่ซะฉันอยากเป็นมนุษย์มนุษย์ไหลมนุษย์ศีลธรรมมากงั้นเฮ้ยศีลธรรมคืออะไรเยอะมันเป็นสิ่งที่เลวร้ายนะดูตื่นเฮ้ยแกตกเลยเจ็บไหมลูกตกเราไม่เจ็บไปเราออกไปเย้าไปเย้าไปเฮ้ยเออ1 ชั่วโมงต่อมาข้าได้ของเล่นแล้วเฮ้ยอย่าถ่ายเราเกลียดกล้องถ่ายรูปโตขึ้นถ้านาเป็นผู้หญิงน่าจะรักการเซลฟี่แต่ตอนนี้เราไม่ใช่ผู้หญิงโอ้โหมันหน้ามันมาเลยเอาไปไหนอุ้ยกึดเราทำอะไรผิดเหรอบุยเกือบโอ๊ยมือแกะกะมากเลยเงยอย่ามายุ่งกับเราได้ไหมวัดคัมพิริสว้าวเมื่อกี้ก็ได้เล่นกับหนูไปนอนวันนี้เรากลับมาอีกครั้งแล้วแต่หนูเฮ้ยต้องมันว้าวนี่คือโดนัทใหม่โดนัทที่แม่ฉันเพิ่งซื้อมาให้แม่นายเป็นคนเหรอไม่ใช่อีกอันนึงเจ้านายฉันเพิ่งซื้อมาให้งงรอที่หนุกมากเลยหนุกว่าทำไมนายไม่ปั่นเร็วๆฉันขี้เกียจบันเทิงนั่นอะไรนะเฮมรี่นั่นมันหมู3 ชั้นอันนี้จากหมู3 ชั้นก็เป็นหมู3 ชั้นสูงก็ไปดูหน้ามันตัวเล็กสูงยากเหมือนกันนะยำเนี่ยรู้สึกตัวไม่หอมเลยเฮ้ยแม่กับพ่อตื่นสิอย่าไปหมกกันแบบนั้นดิตื่นสิแกแล้วแกก็โดนเขากัด
มาอยู่มันนะครั้งหนึ่งโดนกัดไปแล้วเข็ดไหมไม่นั่นอะไรมึงร้องง้าวอากาศหน้านอนแม่แต่หนูอย่างเรายังขี้เกียจไปโรงเรียนนั่นมันตัวผู้นะนี่ยังไม่ได้ตัวผู้แล้วน้องคือน้องเหี่ยวนะบันเทิงยันหนูแฮมสเตอร์น้อยเยอะๆอย่ามายุ่งกับเราหน้าไปกว่าอยู่ในบ้านที่อัดกันปากกระป๋องน้ำไม่ร้อนหน่อยเหรอร้อนคือใจเยอะร้อนคืออะไรคำว่าร้อนคืออะไรโอ้โหออกมาเต็มหน้าจอเลยอาจริงเข้ามาใกล้ๆกว่านี้สิเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ใกล้กว่านี้โหภาพหน้าจอนี่แบบไม่เป็นตาดูเย่ไปแย่จิกกว่ามึงบ้างสำหรับแค่วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้นูแฮปเตอร์